เออก็สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับนัตตี้ปียูหนึ่งนะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมของฟรีไฟนะครับนะผมนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมถามว่าทำไมถึงไม่ได้ถ่ายในคอมแล้วนะครับคงเป็นเพราะว่าคือในตัวเครื่องคอมผมเนี่ยคือมันมีปัญหานะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายในคอมนะครับนะผมก็เลยมาถ่ายในฟรีไฟถ่ายในโทรศัพท์แทนนะครับนะมาครับนี้เราอยู่ในเกมฟรีไฟครับนะคือผมก็ไม่อยากจะโม้นะครับนะว่าผมมีของอยู่เยอะแล้วนะครับนะ นี่ตัวผมนะครับแอดมาได้นะครับนะแอดมาได้นะครับนะไอดีตามนี้นะครับนะเดี๋ยวจะแจกไอดีในลิงก์นะครับ description นะครับนะโอเคให้มานะครับนี่คือเราจะมารีวิวโหมดใหม่ก็คือซอมบี้วอร์นะครับนะบอกว่าเป็นโหมดใหม่นะครับผมเล่นมาแล้วกับเมื่อกี้นี้กับเพื่อนนะครับนะถามว่าได้ที่เท่าไหร่ได้ที่สองนะครับนะได้ที่สองมีความประมาทเองนะครับนะนะเพื่อนก็กากด้วยนะครับนะเพื่อนก็กากนะเพื่อนกากมากมาเล่นเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมเล่นในเนี่ยนะถ้าผมเล่นในถ้าผมถ่ายในคอมแล้วนะอย่างแรกที่ผมจะถ่ายก็คือเอ่อไอ้สตีฟวันพีซนะครับนะผมจะถ่ายมาก่อนเลยคือสตีฟวันพีซนะครับผมจะถ่ายเป็นอันดับแรกเพราะว่าสตีฟวันพีซนี่ผมก็ปั๊มแรงอะไรเยอะๆแล้วนะครับโอ้ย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 แต่ไอ้ซอมบี้วอร์เนี่ยคือถ้าเท่าที่แนะนำนะคือผมได้ฟังมาจากเพื่อนก็คือว่าเขาจะดรอปปืนที่คล้ายๆ M79 นะครับ M79 ที่มันเป็นปืนระเบิดนะครับนะที่มันเป็นระเบิดนะครับที่เราจะเห็นกันในพวก AirDrop นะส่วนใหญ่นะครับแต่ถามว่าผมใช้ไหมผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะจุดเด่นด้านนี้น่าจะเป็นซอมบี้นะครับนะใช่แหละแต่ที่ผมสังเกตอยู่อย่างหนึงที่ผมเล่นในเนี่ยนะครับที่ผมเล่นในฟรีไฟเนี่ยผมสังเกตเห็นไอ้ที่มันเป็นรูปปั้นหิมะครับซึ่งไอ้รูปปั้นหิมะเนี่ยคือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นน่ะคือถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้นะก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมครับนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่ซอมบี้วอล เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเอาเวลาไปลงกับพวกบทธรรมดาหรือมันก็แรงมาครับแรงนี้ผมก็ให้เพื่อนช่วยนะครับแต่นี่เพื่อนเขาปล่อยกันหมดแล้วเขาทิ้งผมนะครับลงเลือกจุดตรงนี้ผมว่านะคงไม่มีซอมบี้หรือคนหรือเปล่าโอ้โหตุดมีนะมีแต่เขาบอกแต่ไม่ดิคือผมเล่นน่ะคือเท่าที่ผมเล่นมานะคือปืนอะหายากมากนะครับส่วนใหญ่ปืนที่จะมันที่ซัมบี้พวกนี้จะดรอปมาก็คือน่าจะเป็นปืนพวกปืนพก ไม่ดิไม่หมายถึงว่าไอในเนี้ยเฮ้ยทำไมซอมบี้วิ่งเร็วปกติทำไมผมเล่นเมื่อกี้มันไม่วิ่งเร็วขนาดนี้นี่วะเนี่ยนะมันจะดอกแค่ปืนพกนะครับผมคิดว่านะเนี่ยอะไรไม่ได้อะไรไม่ได้เออจะปะมาอย่างนี้ต้องโชว์โปรหน่อยแล้วน้องๆต้องโชว์โปรแล้วน้องๆผมก็ไม่อยากจะโม้ครับผมก็เล่นเก่งเกินนะครับนะซอมบี้มีอยู่ไม่มีอยู่มีอยู่เยอะเลยนะซอมบี้ซอมบี้เนี่ย มาแล้วใช้ปืนนี้ยิงก่อนเลยยิงปืนนี้สุ่มๆไว้ก่อนต้องการอัพกระเป๋าด้วยอัพกระเป๋าก็ยิ่งไม่ค่อยดีด้วยกระเป๋าด้วยหนึ่งต้องการอัพกระเป๋าโอ้ข้างหน้าซอมบี้อย่างเยอะแต่ข้อเสียของการเล่นอันนี้ก็คือว่าเวลาจะเล่นกับเพื่อนน่ะเราเพื่อนชอบแย่งชอบแย่งพวกปืนไงเนี่ยผมก็ไปนี่กับเพื่อนมาโมโหร้อยกับเพื่อนมาตบหัวมาชมโชว์เทพนะตบหัวตบนะครับตบโอ้โหไม้เบสบอลนะครับไม่อยากจะโม้ครับนะไอเนี่ย คือผมใช้ไม้เมดบอลเนี่ยครับตบครั้งเดียวมันตายอ่ะแต่ที่มันไม่ตายมันใช้โปรไงนี่ตบ
เห็นไหมมันดรอปปืนให้ผมอะครับ ผมมีบารมีครับอะไรเอาอะไรตบดิครับตบดิอะไรเล่าAKอะครับนะไม่อยากจะโม้ครับAKผมนี่เทพแล้วครับนะAKผมเทพแล้วครับอุ้ยไอโซโคบสีว่ะอุ้ยแตกครับแตกวันนี้คิวเลือดก่อนดีกว่าคิวเลือดแบบนะโอเคคิวเลือดแล้วไปมีซอมบี้ยิงเท่านี้ไหมต้องการซอมบี้มากเลยวันนี้ผมฮิวซอมบี้เอ้ยออกมาถ้าเจ้าไม่ออกมาข้าก็สาปแช่งเจ้าไหนว่าซอมบี้ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าโอ้ย3 ตัวเลยมาดิครับซอมบี้ผมไม่กลัวผมกลัวคนบอกคนมาตุยตูดผมอุ้ยอ๋อเอาไงครับตกใจเอาไงครับนะโอ้โหเป็นไงล่ะอุ้ยตกใจจุกมาสเตอร์เก็บของแล้วปังหมดมีระเบิดให้ไหมเนี่ยกาดAKยิงละโอ้ยไอ้สโคปสีมันตอบเยอะจังเลยว่าแล้วผมจะไม่ใช้ปืนนี้นะผมจะไม่ใช้สโคปจากความร้อนสโคปจากความร้อนอ่ะคือถ้าส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยชอบใช้มากเลยเพราะว่าไอไอตัวยังไงเนี่ยคือมันเป็นสีอะสีมันจะชอบมามันจะบังตาผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันนี้พี่90กับอะไรเนี่ยอะไรวะอ๋ออะไรใช้ what เฮ้ยคืออะไรอ่ะนี่มันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้มันก้อนๆให้กดใช้แล้วมันมีอะไรพุ่งขึ้นมาไม่รู้อะเป็นอาวุธพุ่งเข้ามานะครับเป็นเซตอาวุธนะครับนะคล้ายๆเซตอาวุธอ๋อหรือว่ามันเป็นแพ็คอาวุธเปล่าไม่รู้แหละแต่เห็นมันดรอปทีมันก็ดรอปเยอะอยู่นะอ้าวแล้วทำไมผมใช้อ๋อช่างเถอะผมใช้นี่ก็ได้วะฟาร์มาเรามีเราไม่ฟาร์มาเรามีฟาร์มาเราไม่กลัวอะไรหรอกโอเคแล้วสุดช็อตกันเมื่อกี้นี่หายไปแล้วนะอย่างนี้ป่ะโอเคอยู่อ๋อกระเป๋าผมตันแล้วอะผมมันไม่มีกระเป๋าอื่นแล้วเหรอตามความจริงนี่ไม่มีกระเป๋าแล้วเหรอโอ้กระเป๋าไม่มีว่ะลองล่าคนอยู่แถวนี้ดูครับเราลองล่าคนเขาบอกซอมบี้อย่างเยอะแล้วนี่เรามาเจอคนป่ะหรือมันจะเอาผมคงไม่หรอกมั้งอ๋อนี่มันนี่เขตเดสโซนนี่ว่ะเข้าบ้านแล้วเขตเดสโซนกระทะเอากระทะมาดีกว่าใครอยากกินไข่ไหมใครอยากกินไข่ไหมทอดให้ไม่แพงเด้อไม่แพงเดี๋ยวมีพวกไหนมีพวกไหนอยากกินหรือเปล่าอร่อยนะลองถ้ายิงหัวซอมบี้จะแตกไหมไม่มันอยู่ไม่นิ่งดีฮะอยู่ไม่นิ่งมากเลยสวยแล้วมันเห็นผมเนี่ยมาเลยครับผมมือโปร what the heck เฮ้ยเอากระทะมาสู้เปล่ากระทะชอบกินไม่ใช่กระทะ MP40ว่ะทั้งเกมนี้เราใช้สเปซแล้ว
ผมผมไม่ค่อยถนัดสเปซเลยเรียกมันแล้ววะเอาหายไปเลยก็ยิงเขาหนีเหรอยิงหนียิงหนีมาเลยครับมาเลยครับแตกครับแตกโอ้เป็นไงเอาเลือดกันเลยหนีกันแล้วเอาเลือดแล้วหนีเลยปั๊มเลือดก็แล้วปั๊มเลือดก็แล้วหิวเลือดแล้วตอนนี้มาปั๊มเลือดเสร็จไปจิกของต่อศพเมื่อกี้นี่ก็เยอะดีนะนี่กระเป๋าลูกสามมาเลยเนี่ยของเยอะดีขอแล้วกันคนวะใจดีเฮ้ยยิงดิโอ้แล้ววะปุ่มเป็นอะไรเนี่ยเอาหายไปเลยเอาให้คนหายไปเลยเวนเอาอยู่นี่โอ้โหเอาไม่ใช่นี่ซัมบี้นี่วะโอ้ยเวนเลยเมื่อกี้เกือบยิงคนได้ละหืมนานี่นานี่คืออะไรเมื่อกี้นี้นานี่เมื่อกี้คือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเขาไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้นอะแบบนั้นเราเจอคนวะเราเจอคนอยู่ข้างหน้าแล้วครับท่านผู้ชมเราเจอคนอยู่ข้างหน้าเรานี่ครับอยู่ตรงนู้นมันกำลังจะยิงผมมันจะคว้างระเบิดใส่ผมว่าแล้วเชียวโอ้พระเจ้าอย่าทำร้ายเราเลยท่านผู้ชมเราเจอมันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าวะมันอยู่ลงข้างล่างแล้วขึ้นป้อมแล้วเราตายเราตายอย่างมีเกียรติเราตายอย่างกล้าหาญนะท่านผู้ชมนี่ไงอ้าวอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเราตายอย่างมีเกียรตินะครับนะโอเคมานะครับนะท่านผู้ชมผลสรุปคือผมได้ที่11ไอ้ฮีไม่อยากจะโม้โอเคมาแล้วนะก็แค่นี้แหละครับนะถ้าใครอยากแอดก็นี่นะครับนะไอดีให้อีกทีหนึ่งนะเผื่อใครอยากแอดนะครับนะก็ไปแล้วนะครับนะไว้เจอกันคราวหลังแล้วเผื่อถ้าคอมเสร็จแล้วผมจะได้อัดโรบ็อกต่อแล้วนะก็ไปก่อนละบ๊ายบายนะครับ